รือกระหน่ำเวียซื้อคฤหาสน์หรูเรือนหอหลังแต่งวิกกี้รู้ราคาถึงกับช็อกก่อนหน้านี้คุณแม่พลอยไพรินทร์คุณแม่ของพระเอกหนุ่มเวียสุกลวัฒน์ได้เดินทางกลับมาเมืองไทยและโพสต์ภาพกับครอบครัวแฟนสาวของลูกชายลงอินสตาแกรมเป็นครั้งแรกพร้อมระบุข้อความว่า My family love you all จนกลายเป็นกระแสฮือฮาและเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2565 เวียได้โพสต์ภาพสวมแหวนมั่นกับแฟนสาววิกกี้พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าเคยทำแต่ในหนังในละครในที่สุดก็ได้สวมแหวนจริงๆแล้วครับขอบคุณทุกคำอวยพรทุกกำลังใจและแรงสนับสนุนที่ส่งมาให้เราสองคนขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกๆคนนะครับอ้าว5 4 3 2แอคชั่นล่าสุดวันนี้5 กรกฎาคม 2565 มีข่าวลือออกมาอีกว่าในตอนนี้หนุ่มเวียได้ซื้อคฤหาสน์หลังใหม่ซึ่งจะใช้เป็นเรือนหออยู่กับสาววิกกี้หลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกันในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้โดยเรือนหอหลังนี้อยู่ที่ย่านกรุงเทพกีทาตัดใหม่เป็นบ้านที่มีความทันสมัยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 35-90 ล้านบาทเลยทีเดียว